นายประเนวัตที่ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายควบคุมอาวุธและการลดอาวุธและการไม่แพร่ขยายอาวุธของสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐกล่าวปาฐกถาพิเศษในการประชุมประจำปีของสมาคมควบคุมอาวุธว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราอาจจะถึงจุดที่จำเป็นจะต้องเพิ่มจำนวนหัวรบปรมาณูที่ประจำการอยู่ในปัจจุบันเราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะดำเนินการหากประธานาธิบดีตัดสินใจเช่นนั้นซึ่งหากวันนั้นมาถึงจะส่งผลให้มีการตัดสินใจว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์มากขึ้นเพื่อยับยั้งศัตรูของเราและปกป้องชาวอเมริกันตลอดจนพันธมิตรและหุ้นส่วนของเราขณะที่แหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลบอกกับสำนักข่าวเซมาฟอร์ของสหรัฐว่าสหรัฐเตรียมใช้แนวทางการแข่งขันที่มากขึ้นหลังจากที่รัสเซียและจีนเพิกเฉยต่อการเรียกร้องให้มีการเจรจาเรื่องการไม่แพร่ขยายอาวุธและการควบคุมอาวุธโดยสหรัฐต้องการแสดงให้รัสเซียและจีนเห็นว่าสหรัฐพร้อมที่จะเผชิญกับสภาพแวดล้อมด้านความปลอดภัยที่ลดลงหากพวกเขายังคงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการเจรจาปัจจุบันขนาดของคลังแสงนิวเคลียร์ของสหรัฐถูกจำกัดโดยสนธิสัญญา New START ซึ่งเจรจากับรัสเซียมาตั้งแต่ปี 2010 และมีกำหนดจะหมดอายุในปี 2026 โดยไม่มีข้อบ่งชี้ว่าอาจมีการต่ออายุแต่อย่างใดแต่เมื่อปีที่แล้วรัสเซียระงับการมีส่วนร่วมในโครงการ New START แต่เมื่อปีที่แล้วรัสเซียระงับการมีส่วนร่วมในโครงการ New START อย่างเป็นทางการโดยอ้างสาเหตุถึงการคว่ำบาตรของสหรัฐที่เกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครนและการที่สหรัฐสนับสนุนการโจมตีของยูเครนต่อฐานทัพอากาศเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียอย่างไรก็ดีรัสเซียยังคงปฏิบัติตามบทบัญญัติของสนธิสัญญาที่จำกัดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์และระบบจัดส่งต่อไปขณะที่จีนก็ไม่ได้แสดงความสนใจที่จะเจรจาสนธิสัญญานิวเคลียร์กับสหรัฐเลยทนี้การวางแผนบางส่วนกำลังเกิดขึ้นโดยการคาดหวังว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะชนะการเลือกตั้งสมัยที่ 2 ในเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างไรก็ดีสหรัฐได้ประกาศแผนที่จะปรับปรุงกลุ่มนิวเคลียร์3ของตนแล้วตั้งแต่เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์และเรือดำน้ำขีปนาวุธไปจนถึงระเบิดแรงโน้มถ่วงแบบใหม่และขีปนาวุธแบบไซโลขณะนี้โครงการทั้งหมดอยู่ในระหว่างการพัฒนาแต่ดูเหมือนว่าจะต้องใช้จ่ายเกินงบประมาณและอาจจะล่าช้ากว่ากำหนดด้วยสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-21 Raider นั้นได้ทำการบินครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแต่ก็ยังไม่มีแผนที่จะเข้ามาแทนที่กองเรือทิ้งระเบิดปัจจุบันก่อนปี 2027 ขณะที่เรือดำน้ำขีปนาวุธนำวิถีลำแรกในชั้นโคลอมเบียอยู่ระหว่างการก่อสร้างและมีกำหนดเข้าประจำการภายในปี 2031 ส่วนระเบิดแรงโน้มถ่วง B61 ได้รับการออกแบบมาตั้งแต่ในทศวรรษ 1960 ซึ่งเพนตากอนก็ได้ส่งสัญญาณถึงการจะพัฒนารูปแบบใหม่ๆออกมาแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าสภาคองเกรสจะอนุมัติเงินทุนสำหรับโครงการนี้หรือไม่ขณะเดียวกันประธานาธิบดีปูตินก็ได้กล่าวเมื่อวานนี้ระหว่างการประชุมเศรษฐกิจนานาชาติที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหลังเซอร์เกย์คารานอฟซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของรัสเซียได้ยิงคำถามกับปูตินว่ารัสเซียควรหรือไม่ที่จะเอานิวเคลียร์มาจ่อขมับของตะวันตกเพื่อบีบให้เลิกช่วยเหลือยูเครนซึ่งปูตินตอบกลับไปว่าเขายังไม่เห็นเงื่อนไขใดๆที่จะนำไปสู่การใช้อาวุธทำลายล้างสูงการใช้งานอาจเป็นไปได้ในกรณีที่พิเศษจริงๆเช่นอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของเราถูกคุกคามแต่ตนยังไม่เห็นว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นดังนั้นก็ยังไม่มีความจำเป็นแต่ปูตินย้ำว่าเขาไม่ปฏิเสธทางเลือกที่จะปรับเปลี่ยนหลักการด้านนิวเคลียร์ของประเทศซึ่งอาจถูกนำมาใช้หากจำเป็นก็พร้อมที่จะทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ให้เห็นแต่เวลานี้ยังไม่จำเป็นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ